บนโซเชียลแชร์ข้อความเตือนว่าน้ำมันเครื่องบูดเพราะเติม E20 มันมีจริงๆนะฝรั่งเรียกว่า oil dilution น้ำมันบูดกลิ่นจะเปรี้ยวๆจับดูจะไม่ลื่นมือมันสักๆฟืดๆชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ครับน้ำมันเครื่องบูดเพราะเติม E20 ที่เขาแชร์นี้จริงไหมครับแยกเป็น2ส่วนอย่างคำศัพท์ที่ฝรั่งเรียกว่า oil dilution เนี่ยมีจริงเกิดจากสาเหตุที่น้ำมันเครื่องเกิดการปนเปื้อนจริงแต่ว่าในส่วนของคำที่บอกว่ามันเกิด oil dilution จาก E20 เนี่ยอันนี้ไม่จริงนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ใช่จุดที่จะเชื่อมลงมาในอ่างน้ำมันเครื่องได้แต่สิ่งที่สามารถเชื่อมถึงกันได้และอยู่ใกล้ชิดกันมากกว่าก็คือน้ำในระบบหล่อเย็นมากกว่าน้ำที่อยู่ภายในชุดเสื้อสูบน้ำที่ไประบายในตัวชุด oilคูลเลอร์หรือว่าตัวระบายความร้อนของตัวน้ำมันเครื่องซึ่งบางครั้งในรถหลายรุ่นก็จะอยู่เชื่อมต่อกับตัวชุดหม้อน้ำหรือว่าเป็น oil cooler ของชุดเกียร์ซึ่งมีโอกาสที่มันจะเชื่อมทะลุถึงกันและตัวน้ำมัน E20 เองนี่บูดได้ไหมครับ E20 ก็คือน้ำมันเบนซินไปผสมกับแอลกอฮอล์ที่เป็นเอทานอลเนี่ย 20% ตัวแอลกอฮอล์หรือว่าเอทานอลมันเกิดจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ก็จะมีส่วนผสมของน้ำอยู่ในตัวเนื้อของแอลกอฮอล์ด้วยถ้าเกิดเราเติมแล้วใช้งานปกติมันก็จะไม่มีการแยกชั้นกันตัวเลขที่มันจะยังไม่มีผลกระทบก็คือประมาณสัก2สัปดาห์แต่ถ้าเกิดเราเติมแล้วก็จอดรถนิ่งๆส่วนที่เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงส่วนที่เป็นแอลกอฮอล์จะแยกชั้นกับน้ำมีน้ำหนักมากกว่าน้ำมันตกลงข้างล่างแอลกอฮอล์มีส่วนผสมเจือจางแล้วก็เบากว่าลอยแยกชั้นแล้วก็ตัวสีของตัวน้ำมัน E20 ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนมีสีที่เข้มมากขึ้นค่าของความเป็นเอทานอลที่มีความชื้นมีน้ำอยู่ในตัวมีโอกาสครับที่มันจะเกิดกลิ่นเหม็นเปรี้ยวแล้วก็มีอาการเหมือนกับคำที่เราบอกว่าบูดน้ำมันที่บูดสามารถผ่านมาปนกับน้ำมันเครื่องได้ไหมครับเกิดขึ้นได้ยากมากเพราะว่าเวลาเครื่องยนต์ทำงานลูกสูบเคลื่อนที่ลงมันจะจุดระเบิดถึงมีการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงลงไปถ้าหัวฉีดทำงานปกติการอัดของลูกสูบและการจุดระเบิดจะทำให้แทบไม่เหลือน้ำมันเชื้อเพลิงที่จะสามารถไหลลงไปที่อ่างน้ำมันเครื่องได้ถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงไหลลงไปรวมที่น้ำมันเครื่องได้ก็ต่อเมื่อหัวฉีดมีการทำงานผิดปกติเมื่อไหลลงไปสำหรับตัวน้ำมันเบนซินหรือว่า E20 น้ำมันเบนซินพอลงไปที่อ่างน้ำมันเครื่องการฉีดของตัวหัวฉีดต้องบอกว่ามันไม่ได้มีปริมาณเยอะขนาดที่เราจะเห็นเป็นก้อนแต่ว่าถ้าเกิดมันรั่วไปแค่ส่วนหนึ่งมันก็จะทำให้เหมือนกับน้ำมันเครื่องมีโอกาสที่จะเจือจางลงแต่ด้วยความที่ตัวเขาเองเป็นแอลกอฮอล์ตัวเขาเองเป็นน้ำมันเบนซินส่วนใหญ่แล้วจะระเหยไปเลยเราจะไม่สามารถเห็นได้ในน้ำมันเครื่องดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้น้ำมัน E20 เรื่องของผลกระทบจากการใช้เชื้อเพลิงที่อาจจะมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือว่าค่าการเผาไหม้ที่มีส่วนผสมที่จะตกค้างภายในห้องเผาไหม้แล้วทำให้ไปเจือปนในน้ำมันเครื่องมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ว่ากลุ่มของตัวน้ำมันที่เป็น E10 หรือ E20 ไม่ได้มีผลขนาดที่จะทำให้น้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติน้ำมันเครื่องในยุคปัจจุบันจะมีการปรับตัวตามผู้จำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้น้ำมันเครื่องคุณภาพใช้น้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐานใช้งานคู่กันได้ปกติเลยครับดังนั้นสรุปแล้วเรื่องน้ำมันเครื่องบูดเพราะเติม E20 ที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับอันนี้ไม่จริงเลยครับและไม่ควรแชร์ต่อการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่มีมาตรฐานและดูแลเครื่องยนต์อย่างเหมาะสมก็เพียงพอที่จะป้องกันเครื่องยนต์ไม่ให้เสียหายนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับตัวก่อนแชร์ต้องคิดให้ดีก่อนสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์